แกงส้มหมูย่างใส่ลูกเงาะหิวกันหรือยังลูกรอแม่ก่อนนะเริ่มจากย่างหมูให้สุกหมูสุกแล้วนำมาหั่นเลยนะลูกและน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จของครัวไทยพัฒน์สะดวกสบายถูกใจแม่จังเลยเดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อนะลูกที่โกลเด้นเพจนี่ไงลูกน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จของครัวไทยพัฒน์อร่อยครบจบในขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะลูกและตามด้วยหมูย่างที่หั่นเตรียมเอาไว้และต่อด้วยลูกเงาะน่ากินไหมลูกและปิดท้ายด้วยไชเท้ากับแครอทและปิดฝารอสักพักแม่ขวดนี้ขวดเดียวเหมือนมีแม่มาทำให้เลยและเปิดฝามาพร้อมทานเลยนะลูกแกงส้มหมูย่างลูกเงาะของแม่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทานเลยนะลูกน้ำแกงส้มครบทุกรสอร่อยแบบต้นตำรับไทยแท้แม่วางช้อนไม่ลงเลยมาทานกับแม่นะลูกกดที่หน้าตะกร้าโปรไฟล์แม่ได้เลยนะลูกบ๊ายบาย